วัสดีเช้าวันที่17 ธันวาคมก็นางก็หายเมาเรียบร้อยแล้วคิดว่านะปัญหาที่พบนะคะก็ไม่มีอะไรมากมายนะเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่2นะคะที่พาไปทำหมันเพราะฉะนั้นก็เราก็พอที่จะรับมือได้อยู่เนาะลองดูแผลหน่อยสิจุ๊บแผลแห้งดีไม่เลือดออกเมื่อวานนางก็กระโดดไปกระโดดมาเหมือนกันนะคะเมื่อวานที่ให้นางกินน้อยๆใช่ไหมคะขนาดให้กินน้อยแล้วนะอ้วก2 ครั้งสุดท้ายก็กินได้ไม่เป็นไรนะคะนางก็มึนๆเมาๆเดินไปเดินมาอะไรของนางไปมีความป่วงเล็กๆน้อยๆเพราะว่านางมึนมากฉี่ทำได้ไม่ถนัดนะคะเข้ากระบะทรายก็ไม่ได้ฉี่แบบถูกโพสิชันมากเลอะเละเทะไปหมดทรายกระจุยกระจายก็ต้องทำความสะอาดกันอีกนางมาเริ่มที่จะแบบหายมึนนะคะประมาณสัก 2-3 ทุ่มเนี้ยค่ะเหมือนจะตั้งหลักได้ละนิดนึงเดินมากินน้ำเดินไปเล็มอาหารเม็ดอย่าไปยุ่งกับมันเยอะหมอมียามาให้กินด้วยก็ต้องคอยดูแลในส่วนนี้ด้วยว่าไงพี่นึกถึงตัวเองไหม ตัวนี้นี่ตอนทำหมันลำบากกว่าตัวนี้อีกนะคะ โอเคไปกินข้าวกันมันต้องหิวแน่ๆเลยตัวนี้จะเป็นอะไรที่แบบจะต้องรอให้น้องกินเสร็จก่อนคือมันไม่ใช่พี่น้องกันจริงๆนะคะเก็บตัวนี้มาเลี้ยงก่อนตัวนี้ตามมาทีหลังแต่นางเหมือนแบบนางดีใจอะนางได้น้องอะไรเงี้ยเหมือนนางหากันจนเจอประมาณนี้เลยตัวนี้ก็จะคอยเป็นพี่เลี้ยงตั้งแต่พาตัวนี้มาก็ต้องขอบคุณนางแหละเพราะว่านางเลี้ยงน้องได้ดีมากดูสิเอาซะแม่งอ้วนเลยเป็นหมูเลยน่าจะเปลี่ยนชื่อมันจากคุโระเป็นแบบเป็นหมูเป็นอะไรสักอย่างเป็นคุโรบุตะอะไรเงี้ย ก็ผ่านไป1 วันนะคะแมวทำหมันแล้วอาการดีขึ้นเป็นปกติแล้วไม่มีอาการของโรคแทรกซ้อนอาการผิดปกติใดๆแผลคุณหมอเย็บได้ดีมากไม่มีเลือดซึมอะไรใดๆเลยนะคะแมวกระโดดโลดเต้นแบบสุดๆของความปกติเลยนะคะจริงๆการทำหมันนี่มีประโยชน์นะคะจะพาแมวไปทำหมันแต่ก็สงสารหรือว่ากลัวที่จะบาปหรือกลัวไปแบบมีความเชื่อว่าจะทำให้ไม่เจอเนื้อคู่ไม่สมหวังในความรักอะไรแบบนี้นะคะ ลองทบทวนดูอีกทีนึงเนาะลองหาประโยชน์ของการทำหมันหมาแมวอะค่ะมันมีประโยชน์เยอะมากมายเลยอย่างตัวพี่เองอะค่ะเลือกที่จะพาแมวไปทำหมันเพราะว่าเราก็เลี้ยงระบบปิดด้วยหมดสิทธิ์ที่แมวจะสามารถออกไปข้างนอกไปหาคู่ด้วยตัวเองได้โอเคค่ะแล้วเดี๋ยวยังไงคลิปหน้ามาเจอกันใหม่แมว2 ตัวนี้ก็มีความป่วงป่วนหลายเรื่องหลายราวเลยทีเดียวแล้วก็ตัวพี่เองกำลังจะสั่งซื้ออาหารสำหรับแมวทำหมันนะคะอย่างคุโระนี่อายุ7 เดือนย่าง8 เดือนก็ยังถือว่าเป็นลูกแมวอยู่นะคะถึงขนาดตัวมันจะยักษ์ก็เถอะก็เดี๋ยวยังไงจะอัปโหลดวิธีการสั่งซื้อแล้วก็ประเภทยี่ห้ออาหารให้ดูแล้วก็
จะมีการเปิดกล่องด้วยรีวิวด้วยแมวจะกินไหมรสชาติแมวจะกินได้ไหมแมวจะไหวไหมนะคะขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามาดูด้วยเนาะถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายจ้า